คนคือกันบ่แม่นเทวดาหรือนางฟ้ามาแต่ใสน้องคิดว่าเหตุผลใส่กับคนหลายใจบ่ได้ก็เลยเว้ากับหัวใจว่าสร้างหัวมันบ่อยากเว้าหลายมันเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอเสื้อบ่อยากเว้ากับคนหลายใจเอาเป็นว่าให้ไปทางใดก็ไปบ่ต้องมาแก้ตัวอีกอย่างมันเจ็บคอเจ็บคอใจอยากเว้ากับบ่ต้องเสียเวลากับมันเอาเป็นว่าคนที่มีไผลมหายตายและเจ็บจะเป็นกันกลับไปมาเผาที